พบกันอีกครั้งครับก็ใครจะรู้ว่ากลางค่ำกลางคืนนะครับ จะมีร้านที่สวยๆเปิดอยู่ที่ตลาดดอนโมงนะครับอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นนะครับ นี่ก็เป็นร้านรับแขกสวยดีนี่ดูบรรยากาศกลางคืนนะครับเราฝ่าลมหนาวมานะครับ เพื่อมาดูร้านนะครับ ร้านนี่สวยงามมากนะครับนี่เรามากลางคืนนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ14 องศาครับนี่บรรยากาศในร้านสวยงามมากน่านั่งใครที่ผ่านมาก็แวะมานะครับถ้ามาจากขอนแก่นนะครับเลยอำเภอบ้านฝางมานะครับก่อนจะถึงอำเภอหนองเรือก็เป็นตลาดดอนโมงครับก็จะเป็นร้านนะครับร้านรับแขกนะครับถ้าเข้ามาก็เจอกับเจ้าของร้านใจดีครับเจ้าของร้านนะครับวันนี้ผมมาถึงมืดหน่อยนะครับก็ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ22 นาฬิกาครับอันนี้เป็นถนนใหญ่ที่วิ่งตรงไปอำเภอหนองเรือนะครับไปชุมแพจังหวัดเลยส่วนทางด้านนี้ก็จะมุ่งหน้าเข้าสู่ตัวจังหวัดขอนแก่นนะครับอากาศหนาวมากนะครับในที่ร้านแล้วก็มีการก่อกองไฟนะครับแต่ถ้าผ้าอยู่ข้างในปากกระถางก็อยู่ข้างนอกแต่อันเนี้ยมันมีทั้งข้างนอกและข้างในครับวันนี้ก็เป็นนางเอกทำอะไรอยู่ครับเถียงเรื่องโคมไฟอยู่ดูโคมไฟเขาดิ แล้วตกลงนี่ไม่เข้าใจใช่ไหมนี่ไง โคมไฟเขาประหลาดมากเห็น ประหลาดตรงไหนวะเนี่ย เห็นขอบกระถางข้างนอกไหมมันมีขอบกระถางอยู่ข้างนอกนะ อธิบายเอา ข้างในมันก็ยังมีอีกเอาแล้วงงไหมล่ะ ถ้าผ้ามันอยู่ข้างนอก กระถางมันก็ต้องอยู่ข้างในถ้าผ้ามันอยู่ข้างในกระถางมันก็ต้องอยู่ข้างนอก อ้าวแล้ว อันนี้มันมีทั้งข้างนอกทั้งข้างใน เราหาคำตอบสิมันเกิดอะไรขึ้น ต้องทุบให้แตกอ่ะ ครับอันนี้ก็เป็นคุณพี่เจ้าของร้านนะครับ ครับสวัสดีครับ อีหลี ใครก็ต้องว่างก็แวะมานะครับ แวะมาร้านยินดีต้อนรับ ไม่ต้องลงมาเดี๋ยว อ๋อ อันนี้ก็เป็น รู้แล้ว หนุ่มน้อย ร้านชายตัวแสบ โอเค ร้านชายตัวแสบ ก นะ ระ ครับ ถางมันมีขอบเอาผ้าไป พามาทัวร์ครับพามาทัวร์ อืม พามาทัวร์ โอเค เรา แก๊ส เราต้องได้รู้ว่าที่ไหนมีสถานที่เจ๋งๆที่เราพอจะพากันไปได้ก็ครับผมมาชมกันครับมาชมกัน เพราะว่าสิ่งที่สวยๆใกล้บ้านเราน่ะมันมีเยอะครับผม ใช่ ในจังหวัดขอนแก่นใกล้บ้านเนาะแล้วก็สำหรับใครที่อยู่แถวนี้เนาะอ่า วันนี้อากาศอาจจะหนาวนิดนึงนะ โอ้วันนี้หนาวน้อยมาก นี่ครับ เมื่อคืนหนาวเยอะกว่า จริงแล้วหน้าหนาวอ่ะ ไปเที่ยวทางจังหวัดภาคอีสานอ่ะได้ ไม่ต้องไปแออัดกันบนภูบนดอย จริงๆแล้วจังหวัดทางภาคอีสานเนี่ยอีสานเหนือนะ อากาศดีไม่แพ้บนภูเลย กี่องศา จะลืมแนะนำที่นี่ ตอน ด้วยนะ นี้15 องศานะคะ อืม ไม่ใช่ 15 องศานะคะ เอาตอนนี้กี่องศาเดี๋ยวดูก่อนเช็คก่อนนะ ไม่ใช่ 15 นะคะ เช็คก่อนนะคะ โอ้ยกูอยากให้มึงมาเจอ 8 องศาเมื่อคืนน่ะ 20 องศา ไม่รุนแรงไม่โหดร้าย ลดด้วยครับ มันลด แต่ก็ 20 องศานี่ก็อาบน้ำลำบากแล้วแหละ ค่อนไปทางอาบไม่ได้แล้ว เนาะ ปรับแอร์